มาเพิ่มความน่าตื่นเต้นให้กับของหวานของคุณไปกับฟินปากด้วยการผสมรสชาติของกาแฟไปในขนมหวานแบบเดิมๆมาลิ้มลองรสชาติของกาแฟในรูปแบบใหม่ๆไปกับ4ไอเดียการทำขนมหวานรสกาแฟไม่ว่าจะเป็นบราวนี่กาแฟคัสตาร์ดกาแฟเยลลี่กาแฟและแพนเค้กกาแฟงั้นเรามาลองเริ่มรังสรรค์รสชาติใหม่ๆและยากที่จะต้านทานนี้กันเถอะ